บทเรียนของความหลงความหลงเป็นธรรมชาติหนึ่งของมนุษย์และการตระหนักรู้ความหลงคือก้าวสำคัญของการตื่นรู้ในชีวิตความหลงคือม่านที่ปกคลุมความจริงสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนิดาพาฟังนะคะในชีวิตของมนุษย์มีหลายสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจโลกผิดไปจากความจริงบางครั้งเราเชื่อว่าสิ่งที่เรามีจะอยู่กับเราตลอดไปบางครั้งเราเชื่อว่าความสำเร็จหรือทรัพย์สินจะทำให้เรามีความสุขเสมอบางครั้งเราเชื่อว่าตัวตนของเราคือสิ่งที่ถาวรแต่เมื่อเวลาผ่านไปชีวิตจะค่อยๆสอนให้เราเห็นว่าหลายสิ่งที่เรายึดถืออาจเป็นเพียงความหลงความหลงจึงเหมือนม่านบางๆที่ปกคลุมสายตาของมนุษย์และบทเรียนของชีวิตคือการค่อยๆเปิดม่านนั้นออกความหลงเกิดจากการยึดติดหนึ่งในรากของความหลงคือการยึดติดมนุษย์มักยึดติดกับหลายสิ่งยึดติดกับทรัพย์สินความสำเร็จชื่อเสียงความสัมพันธ์หรือแม้แต่ความคิดของตัวเองเมื่อเรายึดติดกับสิ่งเหล่านี้มากเกินไปเรามักเชื่อว่ามันคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่าแต่ความจริงของโลกคือทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาความหลงที่ทำให้เรามองชีวิตไม่ชัดเจนเมื่อมนุษย์อยู่ในความหลงเรามักมองโลกผ่านมุมมองที่จำกัดเราอาจคิดว่าการมีมากกว่าจะทำให้มีความสุขมากกว่าเราอาจคิดว่าการเอาชนะคนอื่นจะทำให้เรามีคุณค่าแต่เมื่อเราเริ่มสังเกตชีวิตอย่างลึกซึ้งเราจะเริ่มเห็นว่าหลายคนที่มีทุกอย่างก็ยังรู้สึกว่างเปล่าและหลายคนที่มีชีวิตเรียบง่ายกลับมีหัวใจที่สงบสิ่งนี้ทำให้เราเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆของตัวเองความหลงเกี่ยวข้องกับตัวตนของเรามนุษย์มักสร้างภาพของตัวเองขึ้นมาเราอาจบอกตัวเองว่าฉันคือคนแบบนี้ฉันต้องประสบความสำเร็จแบบนั้นฉันต้องเป็นที่ยอมรับของคนอื่นภาพเหล่านี้ค่อยๆกลายเป็นตัวตนที่เรายึดถือแต่เมื่อชีวิตเปลี่ยนแปลงบางครั้งตัวตนที่เรายึดถืออาจไม่สอดคล้องกับความจริงและในช่วงเวลานั้นเราอาจเริ่มเห็นว่าตัวตนที่เราคิดว่าเป็นเราอาจเป็นเพียงเรื่องราวที่เราสร้างขึ้นมาการตระหนักรู้ถึงความหลงการหลุดพ้นจากความหลงไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีมันเริ่มจากสิ่งเล็กๆนั่นคือการสังเกตตัวเองเมื่อเราสังเกตใจของเราเราจะเริ่มเห็นว่าความคิดบางอย่างเป็นเพียงแค่ความคิดอารมณ์บางอย่างเป็นเพียงแค่อารมณ์และสิ่งที่เราเคยเชื่ออย่างมั่นใจอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมดการตระหนักรู้แบบนี้คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้การปล่อยวางทำให้ใจของเราเป็นอิสระเมื่อมนุษย์เริ่มเข้าใจความหลงเราจะเริ่มปล่อยวางได้มากขึ้นเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาเราไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับทุกคนเราเริ่มเข้าใจว่า
ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีมากที่สุดแต่มาจากหัวใจที่สงบและหัวใจที่เป็นอิสระการตื่นรู้คือการเห็นชีวิตตามความเป็นจริงเมื่อม่านของความหลงค่อยๆเปิดออกเราจะเริ่มเห็นชีวิตอย่างชัดเจนขึ้นเราเห็นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเราเห็นว่าความสุขและความทุกข์ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางและเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้หัวใจของเราจะเริ่มสงบไม่ใช่เพราะชีวิตไม่มีปัญหาแต่เพราะเราเริ่มเข้าใจธรรมชาติของชีวิตในความหลงคือบทเรียนของการตื่นรู้ในท้ายที่สุดความหลงไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องเกลียดมันเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของการเรียนรู้มนุษย์ทุกคนล้วนเคยผ่านช่วงเวลาของความหลงแต่เมื่อเราเริ่มสังเกตเริ่มตั้งคำถามและเริ่มมองชีวิตอย่างลึกซึ้งม่านของความหลงจะค่อยๆเปิดออกและเราจะเริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อยึดติดกับทุกสิ่งแต่มันมีไว้เพื่อเรียนรู้เติบโตและตื่นรู้ก่อนที่เสียงนี้จะค่อยๆจบลงอยากให้คุณลองถามหัวใจตัวเองเบาๆนะคะว่าตอนนี้คุณกำลังยึดติดกับอะไรอยู่หรือเปล่าบางครั้งสิ่งที่ทำให้เราเหนื่อยที่สุดอาจไม่ใช่การสูญเสียแต่คือการพยายามยึดบางสิ่งไว้ทั้งที่ธรรมชาติของชีวิตไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปขอให้หลังจากวันนี้ขอให้คุณค่อยๆอ่อนโยนกับหัวใจของตัวเองเพราะเมื่อหัวใจไม่ยึดติดมากเกินไปชีวิตจะเริ่มสงบขึ้นเบาขึ้นและมีความสุขกับปัจจุบันมากขึ้นอีกครั้ง